ร์แล้วก็ได้เครื่องดื่มฟรีนะคะเดี๋ยวคุณนานิจะไปตักสลัดบาร์ก่อนเนาะรออาหารด้วยค่ะแต่ดิฉันคิดว่าเป็นช่วงเวลากลางวันเนาะมันน่าจะ11 โมงถึงประมาณบ่ายโมงก็จะได้ลันช์เสร็จคือลันช์นะเสร็จก็คือถ้าเราไปตักสลัดบาร์เราก็ต้องใส่แมสด้วยนะสลัดบาร์가질러 갈 때는 마스크 쓰고 그리고 장갑ใส่ถุงมือด้วยนะคะ장갑 써야 되고เดี๋ยวรอไปตักนะคะอันนี้กำลังจะกินสลัดที่ตักมาแล้วนะคะแล้วก็สลัดน้ำซุปทูน่ากับอะไรเนี่ยเส้นโบจิก็무슨 면이지? Fish and chips ไม่ใช่หรอ Fish and chips ไม่รู้ ก็มีเลมอนมีเฟรนช์ฟรายด้วยเฟรนช์ฟรายเนี่ยขนมจีนดำที่ชอบก็คืออันนี้เป็นซุปทูน่ากับเส้นสปาเกตตี้นะคะ ต้องบีบน้ำมะนาวเลมอนอันนี้ล้างมือมาแล้วนะต้องชูก่อนเอ้ยหวานเด้อ๋อลืมบอกไปว่าอันนี้เป็นเซ็ต209 บาทได้ทั้งสลัดบาร์แล้วก็เครื่องดื่มก็คือเลมอนไอซ์ที 아니면 หรือว่าโค้กก็ได้นะคะชิมค่ะ 아니 콜라도 있냐? 아 이제부터 맛있어? 콜라가 막 너무 맛있어? สเต็กเนื้อโหดอันนี้อยากกินมากเลยแต่ไม่รู้ว่าข้าวอันนี้อะไรข้าวเพื่อสุขภาพแน่มีบล็อกแล้วก็มีขนมปัง 그건 어차피 중국어거든요 อันนี้ฟรีแต่อันเนี้ย209 บาทอีเด็ดถูกอ่ะ 먹을 만한 것 같아 ค่ะเราเลเซอร์คือ39 บาท시잖아요 총 61 บาทก่อน61 บาท아니 70 บาท하면은 색깔이 날로와 고기 มีคูบีเป็นสเต็กเนื้อบดซูคูกี뭐라 햄버거다 아 햄버거 안에는 이건 야채랑 먹으면 햄버거네 맛있네 조미료 맛이 너 렉다 집 케첩 있어요? 케첩 달라고 해요 อันนี้เป็นยำเป็นสูตรว่ะอันนี้คุณนาลีกำลังดูทะเลที่นี่รู้เลยทะเลมาดูยังพาดาคุณต้องชิม1.2คุณนีเป็นชุด 미래 갖다 주신대 미래? 이때 미래? 미래요 하나 보자 그러네 미래는 몰라
준이가 가는 lượng 모르는 게 없어. 나들이 모르는 게 없어. 반르이야. 가는 lượng 똑같이 있는 거 없어. 똑같이 내 르이야.อันเนี้ยเขาเรียกว่าคุ้มเซต209 บาท ได้สลัดแล้วก็ได้น้ำดื่ม 우리나라는 가성비라고 해. คาซังบี 가성비가 좋다. อ๋อเพื่อนไม่มาออฟเทนดับ 값어치 한다는 말, 아니 그건 이제 옛날 사람들이 쓰는 그래서 말이고. 한국은 다 그렇게 값어치한다 말하죠. 알아는 주지. 아무도 안 써서 그렇지. 가성비가 좋다. 가성비가 곰. 근데 가성비가 들어. 외상이 들어. 외상은 돈 안 내고 먹는 거. ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อนไม่จ่ายตังค์โอ้ขับต่อบัตรผมทำอยู่ค่าอะไรนี่ผมว่า 배고프신 게 아니고. 아니 많다. 아까 안 먹는 거 거죠? 근데 엄청 맛있어. 그래서 다 드시겠다. เดี๋ยวจะไปเอาผลไม้มาทานนะคะอันนี้บรรยากาศของซิสเตอร์โรยัลทันนะคะคนวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะกว่านี้หรือเปล่าเป็นช่วงเวลากลางวันเดี๋ยวจะไปเอาผลไม้กับขนมมาทานนะคะเอาผลไม้ก่อนนะคะผลไม้มาแล้วค่ะกับขนม อันนี้เรียกว่าอะไรเป็นตลกอิบอิบอิบเลยปะอะไรอ่ะหมูตะตักอันนี้หรอเผ็ด이렇게 열심히 드세요. 빨리 먹고 끝내기. 뼈만 봐, 뼈만. 이렇게 샤워. 그거 있잖아요. 빵이랑 같이 먹어요. 빵기름. 빵 다 먹었는데요? 아,